โจรแฝงป่าสวัสดีค่ะวันนี้มาที่ทิวอรี่อีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้จะเป็นธีมคริสต์มาสแล้วนะคะเขาเปลี่ยนธีมแล้วนะคะอะไร freezing end เหรอ เราจะพยายามเก็บผ้ามาฝากให้ได้เยอะที่สุดนะคะทุกคนแต่อากาศคือแบบอากาศคือหนาวมากคนไม่ค่อยเยอะนะคะวันนี้เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศรอบๆนะคะทุกคน It's so cold actually ทิวอรี่สวยมากทุกคนเป็นคริสต์มาสยังมีคนกล้าเล่นอีกอ่ะคือหนาวขนาดนี้ก็ยังเขายังมีคนเล่นอยู่นะคะ This is my friend.
วันนี้คนน้อยนะคะเพราะว่าเป็นวันจันทร์ทุกคนอันนี้เป็นมุมซื้อของขวัญนะคะทุกคนน่ารักมากชอบมีเป็นโจรแต่ไม่ว่า99 คนอากาศเย็นมากแต่เขาก็ยังเล่นกันมุกเริ่มไหลแล้วนะคะนี่จะเขาขึ้นเขาบรรยากาศของมื้อค่ำวันจันทร์ก็จะประมาณนี้นะคะเงียบเหงานิดนึงสวนสนุกที่วอลลี่
you wanna try it's not for me Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light. วันนี้พามาดูไฟที่ทิวอลีนะคะว่าเขาแต่งไฟคริสต์มาสสวยหรือเปล่าไปเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมติดตามเป็นให้กำลังใจกันด้วยนะคะทุกคนกลับบ้านแล้ว